สวัสดีครับผมอาจารย์โอ๊ตนะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับการโซโล่บนคอร์ด Dominant 7คอร์ด Dominant 7ก็จะเป็นคอร์ดที่5นะครับอยู่ใน Major Key ทีนี้ก็คือช้อยที่1เนี่ยก็คือเราจะใช้ Major Pentatonic ซึ่งเราก็คงรู้แล้วว่า Major Pentatonic เนี่ยมันมาจาก Major Scale เดี๋ยวผมจะลองยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นสมมุติว่า G major scale ก็จะเป็น G A B C D E F sharp แล้วก็ G นะครับพอเป็น major pentatonic เนี่ยเราจะตัดตัวที่4กับตัวที่7ออกก็จะเหลือแค่ G A B D E แค่นี้นะครับอันนี้คือช้อยที่1ที่ผมจะบอกว่ามันใช้โซโล่บนคอร์ด Dominant 7ได้พอทีนี้พอจาก Major Pentatonic เราก็จะดูสเกลต่อไปก็คือ Major Blues ซึ่ง Major Blues เนี่ยมาจาก Major Pentatonic ซึ่งจะเพิ่มโน้ตแฟต3ก็คือสมมติว่า G A B ก็เพิ่มตัว B แฟตเข้ามานะครับก็จะเป็นโน้ตตัว G A B flat แล้วก็ B แล้วก็ D แล้วก็ E ก็จะเป็น6ตัวเอาใหม่นะครับพูดถึง G major scale ก่อน G major scale เนี่ยจะมี7ตัวก็คือ G A B C D E F sharp G ใช่ไหมครับพอเป็น major pentatonic ตัดตัวที่4กับตัวที่7ออกพอเป็น major blue ปุ๊บก็มาจาก major pentatonic แต่ว่าเพิ่มตัวแฟต3ทีนี้เราก็จะมาดูกันนะครับว่าผมจะใช้ major scale แล้วก็ major pentatonic improvise กันนะครับไปชมกันครับก็พอหลังจากได้ชมผมเล่นแล้วเนี่ยก็คงจะได้ฟังตัวอย่างของการใช้เมเจอร์เพนทาโทนิกเมเจอร์บลูสเกลกับคอร์ดโดมิแนนซ์เซเว่นนะครับยังไงในตอนหน้าเนี่ยผมยังมีช้อยอื่นมาให้เล่นกันอีกยังไงฝากติดตามในเพจกีตาร์โค้ดนะครับแล้วพบกันตอนหน้าสวัสดีครับ